ครับเนี่ยตัวไหนขายได้บ้างเนี่ยวันตึบเลยเนื้อน่าจะอร่อยนะอะไรครับช็อกโกแลตเท้าบ้างดีกว่าเท้าตัวเต็มจอเลยอ่ะเท้าเท้าว้าวเท้าตัวเต็มมุกครับนี่มุกครับมุกครับ